hot ร้อน ร้อน cold เย็น เย็น much มาก มาก little น้อย น้อย spicy เผ็ด เผ็ด sweet หวาน หวาน salty เค็ม เค็ม sour เปรี้ยว เปรี้ยว big ใหญ่ ใหญ่ small เล็ก เล็ก old for usage เก่า เก่า new ใหม่ ใหม่ old for age แก่ แก่ young เด็ก เด็ก far ไกล ไกล near ใกล้ ใกล้ wet เปียก เปียก dry แห้ง แห้ง good ดี ดี bad ไม่ดี แย่ แย่ fast เร็ว เร็ว slow ช้า ช้า short for length สั้น สั้น long ยาว ยาว short for height เตี้ย เตี้ย tall สูง สูง dark มืด มืด light สว่าง สว่าง clean สะอาด สะอาด dirty สกปรก สกปรก cheap ถูก ถูก expensive แพง แพง poor จน จน rich รวย รวย difficult ยาก ยาก easy ง่าย ง่าย happy มีความสุข มีความสุข sad เศร้า เศร้า beautiful สวย สวย ugly น่าเกลียด น่าเกลียด full อิ่ม อิ่ม hungry หิว หิว is it hot ร้อนไหม yes it is ร้อน no it isn't ไม่ร้อน is he tall เขาสูงไหม yes he is สูง no he isn't ไม่สูง are you happy คุณมีความสุขไหม yes I'm very happy มีความสุขมาก no I'm not happy ไม่มีความสุข is tom yum spicy ต้มยำเผ็ดไหม
Yes, it's a little bit spicy. เผ็ดนิดหน่อย No, it's sweet. ไม่เผ็ด หวานมาก Is the house clean? บ้านสะอาดไหม Yes, it's clean. สะอาด No, it's very dirty. ไม่สะอาด สกปรกมาก